สวัสดีครับมาถึง EP ที่98กันแล้วนะครับ EP ที่98แล้วนี้เรามาทำกรอบรูปอย่างนี้กันดีกว่านะครับไว้สำหรับตกแต่งงานของเราได้นะครับผมอาจจะแนวซากุระหน่อยหรือว่าดูซอฟๆหน่อยนะครับผมว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับผมเริ่มแรกเราจะใช้เครื่องมือวงกลมวาดวงกลมนะครับเครื่องมือ Elite Tool เนี่ยนะครับวาดวงกลมขึ้นมาครับผมเราจะเอาเฉพาะแค่เส้นสโตรกนะครับผมจากนั้นใช้เครื่องมือลูกศรสีขาวนี่ครับ Direct Selection Tool ลากเลือกสองจุด Anchor Point 2จุดนี้นะครับผมมาที่กรรไกรนี้ครับ Cut Path นะครับผมเพื่อจะทำการแยกวงกลมออกนะครับผมตอนนี้วงกลมเราก็จะแยกออกกันอย่างนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็จะมาที่เครื่องมือ Rotate Tool นี่ครับทำจากแล้วก็มาเลือกนี้ครับ Anchor Point ของครึ่งวงกลมล่างนี้นะครับกดปุ่ม Alternate ค้างไว้พร้อมกับคลิกนะครับผมเราจะสร้างกลีบของเขาอยู่ที่5กลีบนะครับก็จะเป็น360หาร5นะครับผม Preview แล้วกดปุ่ม Copy ได้เลยครับกดปุ่ม Ctrl D เพื่อทำการทำซ้ำนะครับผมตอนนี้เราก็จะได้มาแล้ว5กลีบนี้นะครับลบครึ่งวงกลมตรงกลางอันนี้ออกครับผมลากเลือกทั้งหมดเลยครับมาที่ปุ่ม Object นี้ครับมาที่ผ่านนะครับมาที่คำสั่งจอยนี้ครับหรือจะกดปุ่ม Ctrl J ก็ได้เหมือนกันครับผมแล้วก็กดปุ่ม Ctrl J อีกครั้งนึงครับผมตอนนี้ครึ่งวงกลมทั้งหมดเขาเชื่อมกันหมดแล้วนะครับมาที่ลูกศรสีขาวนะครับเราจะทำการปรับส่วนเหลี่ยมตรงนี้ให้เป็นมุมโค้งครับได้แล้วนะครับผมสำหรับกรอบรูปน่ารักอย่างนี้เพิ่มความหนาของเส้นสโตรกหน่อยเพื่อจะได้เห็นได้ชัดขึ้นเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อความสดใสเปลี่ยนเป็นสีชมพูดีกว่าครับเขาจะได้ดูคิ้วๆหน่อยเรียบร้อยนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมทำกรอบรูปสไตล์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมถ้าเกิดยังไงสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้านี้ EP หน้านี้จะเป็นเรื่องอะไรฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ